โอเคแล้วก็อยู่กับเกม The Horror Game วันนี้มีอะไรนิโมอิสโกะนั่นแหละแล้วก็จะมาวนช่างแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมาเล่นกระสือในระดับเราจะมาเล่นระดับปานกลางก็ตามอย่างนี้เห็นทุกวันเลยทำไมไม่เอาง่ายอ่ะไม่เอา20โอเคเกมนี้เป็นเกมที่หลอนนะแต่ไม่ได้หลอนสำหรับคนที่อ่อนแรงหรอกนะใช่มันเป็นบ้ากับอีหนุ่มแม่ไหนดูไอ้ดิยังไม่ดูตอนนี้ผมจะขอปรับอะไรปรับแพงเพราะคนดูจะมองไม่เห็นนะก็เลยต้องได้เสียงก็เคยมีเสียงระเบิดบางครั้งหมุนโลกไว้ด้วยไปเลยลูก2 คนเมียน้อยโง่ไม่ได้โง่เกือบไปละที่ไม่ได้รับเชิญก็อยากมาเล่นด้วยตายไม่ได้เพื่อหมายไปเร็วไอ้ชายไม่เร็วเกินนี่น้องกลัวละไม่เอาอย่ามายูซี่เอาหัวจะนั่งดูคิดถึงจะพาไปดูน้องกระสือคุณกระสือจ้ะมาอยู่กำลังปั๊มยาอยู่ก็ดูประยุทธ์ใช่ไหมอะไรเลิกแอกไปกับเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เขาพยายามเรียกเข้าใกล้ที่จังหวะนี้แหละรีบไปเลยครับผู้ชมไม่ต้องรอหรอกครับถ้าผมรอผมตายแน่นี่เสียงไอ้ชายนี่มาเร็วเกินทำได้เก็บตาเก็บตัวเยอะใช่ไหมมาเล่าเกมนี้ทำได้เก็บตากันเยี่ยมมากฟ้าผ่าไม่ไปกลัวเขาฟ้าผ่าเขาไม่ได้พยายามจะฆ่าเรา เ
มะธรรมโม ได้ถุง4 ถุง 18 19อุ้ยเกือบอิ่มขอใช้ใต้ดินขอใช้ใต้ดินขอใช้ใต้ดินขอสักเดียวเถอะว้าได้19 ถุงแล้วขึ้นมาเร็วๆเถอะขึ้นชั้นบนเนี่ยไหมขึ้นชั้นบนได้ไหมขอเอาสักขอขึ้นชั้นบนได้ไหมแผนก็ยังไม่สำเร็จต้องเอาไปหาอยู่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยได้19 ถุงแล้วเรื่องตามปกติมันก็อย่างเงี้ยอ้าวมาแล้วเหรอวิ่งเลยวิ่งไปเลยพี่อายได้เลยดีเลยหลังจากนั้นก็เรากระสือเขาถ้าที่เขียนเรากระสือมาก็ประหยัดเวลาได้มาแล้ว มาเด็กค้าสวยๆอ่ะ โอ้โห